ก็หน้าไม่ดีแต่ตอนนี้เทถังแล้ววางบอกถ้าเราต้องดีกว่านั้นไงแต่เทผักใช่ไหมไม่สวยผักแป๊บเดียวโดนเลยว่ากำลังจะไปเลยนะได้ด้วยทำได้ร้านเป็นข้างๆแหละข้างแบบนี้เก็บไว้4-5 ถุงเอาต้นใหญ่มาต้นไม่ถ้าก็เอาต้นใหญ่มาให้ต้นนึงนะ